ก่อนเมื่อกี้โชว์ที่จบไปอินสปิเรชันเรามาจากไหนคะน้องสาวพี่ค่ะความเซ็กซี่ความเซ็กซี่ใช่เราอยากจะโชว์ความเซ็กซี่แล้วก็ความรักอันร้อนแรงของเรา แล้วใครเป็นคนเลือกเพลงนี้เมย์หรือว่าเฟย์เฟย์อันนี้เพลงว่าแล้วอะไรแบบนี้มันต้องไอเฟย์เท่านั้นแหละแล้วตอนที่เมย์รู้ว่าต้องร้องเพลงนี้กับเฟย์ว่ายังไงบ้างตอนที่รู้ว่าเขาจะเอาเพลงนี้มาร้องคู่เราได้ยินไหมนะได้ยินเอาไมค์พี่ไหมใช้ไมค์เฟย์แล้วกันไหมไมค์เฟย์ก่อนไม่ได้ยินได้ยินนะได้ยินไหมได้ยินก็ค่ะพอเขาเลือกเพลงแล้วเราก็โอเคฟีลเหมือนตามใจค่ะ แล้วตอนจบเมื่อกี้ทุกคนถูกใจไหมคะเขามีการแบบจดทะเบียนสมรสกันด้วยถูกใจนะวันนี้ทุกคนแบบนิ่งๆเงียบๆมาทักทายกันซะหน่อยละกันนะคะวันนี้ต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่ Somewhere Somehow Final Episode ค่ะดิฉันเอมสาธิดาปิ่นสินชัยนะคะวันนี้รับหน้าที่เป็นสักขีไม่ใช่รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะดูแลทุกคนในวันนี้นะคะรวมถึงแฟนๆทุกท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะคะเห็นทีมงานแล้วก็น้องๆบอกว่า we have international fans right here is that correct Can I see the hands of the international fans? Say hi to each and every one of you. I'm Em Sathida and I'm honored to be your MC for today. And also say hi to all the fans who are watching live all around the world. So today I will do my best as your MC and guide through each of the section. เราวันนี้เรามีหลากหลายกิจกรรมเลยแต่ว่าช่วงแรกเดี๋ยวต้องขอเรียนเชิญบุคคลสำคัญขึ้นมาพูดคุยกับเราบนเวทีนะคะปรบมือต้อนรับโปรดิวเซอร์นะคะคุณเซนสุภพงศ์อุดมแก้วกาญจนาค่ะผู้จัดของเราปรบมือต้อนรับคุณเซนด้วยค่ะเซนอยู่ไหนเอ่ยรวมถึงผู้กำกับของเราขาดไม่ได้เลยปรบมือต้อนรับครูเอณัฐพงษ์วงศ์กวีไพโรจน์ค่ะสวัสดีครูเอนะคะแล้วก็สวัสดีคุณเซนด้วยค่ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนักแสดงอีก2ท่านที่เมื่อกี้เขามีโชว์นะคะปรบมือต้อนรับลูกน้ำออนธาราภูลศักดิ์ค่ะลูกน้ำอยู่ไหนมาแล้วสวยงามมากๆและเสียงกรี๊ดมาเลยให้กับคุณเฮงอัศวริศพินิจกาญจนพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเรียนเชิญนั่งได้เลยนะคะเซนสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับครูเอเรียนเชิญเลยนะคะขออนุญาตนะคะมานั่งฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึง Somewhere Somehow รักปากแข็งนั่นเองมาคุยกับใครก่อนดีครูเอดีไหมคะอยู่ไกลสุดเลยได้ครับได้ครับเราเจอกันหลังจากที่เอ็มสัมภาษณ์ตอน Marvelous Dream is You ฝันรักควงนิทรากลับมาร่วมงานกับเฟเมรอบนี้เป็นยังไงบ้างก็เก่งขึ้นเยอะครับเด็กๆเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เห็นพัฒนาการแล้วก็ความตั้งใจของเขาเพราะว่าครั้งนี้มันยากมากอย่างที่โจทย์มหาหินที่ทุกคนรู้กันคือไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเนาะแต่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือไม่ได้ถ่ายน้อยๆเลยนะครับคือถ่ายเนื้อ EP แทบจะ 3-4 EP นะครับซึ่ง EP หนึ่งก็ประมาณเข้าไปเกือบชั่วโมงอ่ะเพราะฉะนั้นปุ๊บทั้งคู่อย่างที่เห็น behind เนาะต้องอดหลับอดนอนกว่าจะได้แต่ละซีนเราถ่ายซีนหนึ่งย้ายไปอีกซีนหนึ่งที่เห็นอยู่ในซีรีส์เนี่ยนะครับคืออย่างเช่นตอนที่ไปคุมาโมโตะถูกไหมฮะไปปราสาทไปอีกที่หนึ่งใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกที่ฝนตกตลอดเวลานะครับคือไอเราเนี่ยทีมงานใส่ชุดคุมฝนอะไรได้เนาะแต่น้องๆนะครับเฟเมน้ำเฮงนี่คือแบบต้องใส่ชุดคาแรคเตอร์ของเขาแล้วก็ต้องเหมือนแบบทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็กับฝนพักผ่อนน้อยมากๆนะครับแต่ก็ทั้ง4คนนะครับโดยเฉพาะเฟเมก็โหสู้สุดใจเลยนะครับอันนี้ชื่นชมทำงานทั้งแข่งกับเวลาแล้วก็แข่งกับสภาพอากาศด้วยใช่ทุกอย่างแล้วก็ที่ถ่ายที่ญี่ปุ่นเขาจะมีระเบียบค่อนข้างฟิกซีเรียสมากๆเพราะฉะนั้นปุ๊บพวกเราก็ต้องเหมือนแบบรับโจทย์นี้มาเป็นหนึ่งในกระบวนการในการระมัดระวังในการถ่ายทำเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วกำกับน้องง่ายขึ้นไหมคะพอเรื่องที่สองง่ายมากก็เฟเมอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเราก็ทำหน้าที่บันทึกภาพความรักของเขาเท่านั้นเราต้องมีไกด์ในซีนต่างๆไหมคะว่าเอาแค่นี้พอประมาณนี้พอก็ไกด์แค่นี้ว่าอย่าเล่นเกินตัวละครเดี๋ยวเขาจะรักกันเกินตัวละครไงคือต้องเป็นพีมกับกี้ห้ามเป็นเกินกว่านั้นห้ามเป็นเฟเมอะไรเงี้ยนะฮะค่ะแล้วในฐานะผู้จัดล่ะคะเซนเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
จริงๆเป็นตอนแรกที่เราหาเรื่องนี้กันมาเป็นเป็นโจทย์ยากเหมือนกันครับเพราะว่าตั้งแต่ฝันรักคนนิทานมันจะขมนิดนึงเนาะหรือก็ไม่นิด ไม่นิดค่ะ ทั้งเรื่อง ขมนิดนึงครับเรื่องนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้แบบเป็นสบายๆอะไรเงี้ยสบายๆมากขึ้นรีแลกซ์มากขึ้น มีความคอมเมดี้มากขึ้น ตอนแรกคุยกับคุณครูเอเองพี่เชนเองว่าเราอยากจะคอมเมดี้กันมากๆ แต่ว่าดูเป็นคอมเมดี้เชิงบู๊แปลก ใช่ คอมเมดี้ก็คือแบบโอ้โหคู่ตรงข้ามกับฝันรักพวกนิทานเลย ครับ คอมเมดี้แบบจัดเต็มมากนะฮะ แต่ท้ายที่สุดผมรู้สึกว่าในเรื่องนี้มันมีความเป็นตัวเองของน้องเฟย์และเมย์อยู่ในเรื่องครับเราอาจจะได้เห็นน้องๆหลังจากฝันรักคนนิทานเนี่ยในความเป็นตัวตนของเขาแล้วพอเราได้มาดูซอมแม็กซัมฮาวรู้สึกได้ว่าเหมือนเราผสมความเป็นตัวตนของเขากับตัวละครออกไป ให้ได้ออกมาเป็นแบบความกลมของตัวละครได้มากที่สุดอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้น้องแบบยากมากเพื่อทำคาแรคเตอร์ใหม่แต่อยากให้เป็นตัวละครของตัวเองที่มีเสน่ห์ที่สุด เรียกว่าออกมากลมกล่อมมาก ประมาณ ๆ นั้ ใน น แง่ ใช่ ของตัวละคร ใช่ครับโจทย์ยากอีกอันหนึ่งครับ ยังไงคะค คื รู อพี่เชนบอกมาเลย ซีรีส์เรื่องนี้เฮงนามต้องมา อันนี้เป็นอีกหนึ่งโจทย์เลยนะฮะก็ จริงๆตอนแรกยากมากเลยนะคุณเอย ากคือยากเพราะว่า จะยังไงดี ใช่เพราะว่าในนิยายมันก็มีความน่ารักของเขาประมาณหนึง ครับ ค่ะ แต่พอทุกคนที่คือเราอ่านนิยายหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแฟนนิยายเขาจะเห็นว่าโอ้โหคุณน้ำนี่เขามีอิทธิพลมากเหลือเกินกับความรักของทั้งคุณเฟย์คุณเมย์ไม่ใช่สิ คุณพีม คุณพีมคุณกี้อ่าขอโทษชิปเปอร์นิดนึง ชิปเปอร์ ชิปเปอร์ก็คือ ครับ ก็เลยแบบเราก็ต้องเหมือนแบบอยากจะให้โมเมนต์เขานะครับอยากขยายคือพูดง่ายๆคือขยายให้เห็นความรักของเพื่อนสนิทคนนี้ที่แบบอยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณกี้แล้วก็คุณพีมด้วยนะครับก็เลยขยายนะครับโมเมนต์ของทั้งคู่เนี่ยมากขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วพอครูเอขยายตัวละครของป๊อกแล้วก็แทนออกมาเป็นยังไงบ้าง ชอบ ถูก ครับ ใจไหม ชอบถูกใจเลยนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของGL เนาะที่มีคู่นี้แทรกขึ้นมานะครับก็เป็นความพยายามครับก็เป็นการทดลองแต่ก็พอออกมาผมก็น่ารักดีครับผมว่าชอบมาก ผมจริงๆนี้ยากว่าเป็นคู่ที่เกิดเรื่องนะ เกิดเรื่องคือสมมติที่จะเวลาผมดูใช่ไหมครูเอบีฟ1 2คนนี้เขาจะเล่นประมาณแบบ10 20อะไรอย่างเงี้ยเกินกว่าบีฟตลอดแต่ออกมาโดยรวมมันน่ารัก ทั้งคู่ หมายถึงทั้งคู่อะครับ อ๋อ ทั้งคู่ ไม่แต่น่ารักครับท้ายที่สุดเรารู้สึกว่าคู่นี้ออกมาก็แบบว่ากลมกล่อมพอสมควรเองเหมือนกันนะครับ แล้วเซนคะนิยายเรื่องนี้อยากจะบอกอะไรกับคนดู เพราะว่าตอนนี้เดินทางมาตั้งแต่ EP 1 มีทั้งบาง EP เสียน้ำตา ครับ แล้วก็วันนี้เรียกว่าความรักสมหวัง จริงๆ ต้องขอบคุณคนดูทุกคนครับ ที่เรียกว่าให้โอกาสแบบว่าทาง Idol Factory เองได้พาน้องๆทั้งสองคนทั้งเฟย์ทั้งเมย์มาให้รู้จักในความเป็นตัวละครในซอมแบทซัมฮาวมากขึ้น ขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่าเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเราอาจจะได้เห็นความพยายามความรักของเขาแล้วผมเชื่อว่าเราได้เป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่าง ในการเอาไปใช้ในชีวิตของหลายๆคนหรือหลายๆคนดูแล้วรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพลังของความรักมันยิ่งใหญ่แล้วมันก็ได้เห็นเป็น Final EP เองว่าพลังของความรักของเขาเมื่อเขาฝ่าฟันต่างๆ มาการอดทนรอ7 ปีหรือสิ่งต่างๆ ที่ฝ่าฟันมาการมีคนข้างๆที่ดีที่เป็นมิตรภาพที่ดีแล้วทุกอย่างมันเลยออกมาดีฉะนั้นมันคือสิ่งสำคัญที่ผมบอกว่าพลังความรักมันเกิดขึ้นจริงๆในสมัยสมหาวครับ แล้วครูเอล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆทั้ง4คนไหมเรียกว่าวันนี้แฟนๆมาเยอะมากเราก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว มันก็จะเป็นอีกโจทย์ต่อจากนี้ละ โอ้ ที่มันจะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ น้ำตามาน้ำตาก็ภูมิใจครับ ดีใจกับทั้ง 4 คนเลยนะครับ ดีใจที่มีแฟนๆรักแล้วก็สนับสนุนน้องๆนะครับในทุกๆเรื่องในทุกบทบาทในทุกความทุ่มเทความพยายามนะครับ แล้วก็ความสุขที่คนดูได้รับก็คืนกลับไปสู่นะครับทั้ง 4 คนนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้ง 4 คนพัฒนาตัวเองกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นที่รักของคนดูทุกคนมากขึ้นในทุกๆวันครับก็จะรอชมความสำเร็จของทั้ง 4 คนต่อไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปรบมือให้ครูเอแล้วก็เซนด้วยนะคะ ขอบคุณครับ เรียกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้ความร่วมมือหลายส่วนจริง ๆ เลย กว่าจะออกมาดีขนาดนี้อ่ะตอนนี้มาพูดคุยกับนักแสดงเราบ้างดีกว่า เฟย์เป็นยังไงบ้างเดินทางมาตั้งแต่ EP 1 จนมาถึงวันนี้ เห็นตัวเองแบบบนจอภาพยนตร์ เข็นตัวเองค่ะ ตลกดีค่ะ ก็ดีใจที่แฟนๆชอบค่ะ เพราะอย่างที่เฟย์พูดตลอด เฟย์ก็ไม่รู้ว่าเล่นคอมเมดี้แล้วคนอื่นจะขำไหม เพราะว่าปกติเราเป็นคนเส้นตื้นด้วยพื้นฐาน อืม เราเล่นปุ๊บเราขำเลย
แต่พอคนอื่นก็ไม่รู้เส้นเขาหนาเท่าเราไหม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าพอเห็นทุกคนไปตัดเป็นมีมทุกคนหัวเราะดีใจเฟย์ก็ดีใจค่ะร่วมกัน แต่เวลาพี่ดูพี่ไม่ได้เหมือนดูแบบตัวละครเลยมันบางซีนมันคล้ายตัวเองมากเลยนะ เป็นการอาจจะเล่นดูสมจริงมากเลยจริง ใช่ พี่เอ็มก็รู้อยู่แล้วว่าปกติเฟย์อยู่บ้านเฟย์นั่งพับเพียบ คือบางทีถ่ายมันแล้วก็แบบ ดูเป็นปัญหาครอบครัวยังไงสักคน ถ่ายแล้วก็รู้สึกว่าไม่ลงดีกว่า อ่า แต่พอตัดภาพมาอ้าวในซีรีส์แบบนี้เป๊ะเลย ก็เลยรู้สึกว่าน้องคงได้นำบางอย่างมาใช้ บางทีมันเราอิน เราเอาไม่ออก อ๋อ ใช่ คือเอากี้มาติดบ้านอะไรอย่างเงี้ ใช่ ยแล้วเมย์ล่ะครับเป็นยังไงบ้างกับการเดินทางครั้งนี้ร่วมกับเฟย์ โอ้ยก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ตัวเองสวยขึ้นค่ะ เอาปรบมือให้ความสวยของเมย์หน่อยค่ะ เห็นไหมล่ะ สวยมาก สวยจริงสวยจริง จริง เหมือนแบบสาวสะพรั่ง วัยกำลังโอเคเลย วัยมีความรัก ใช่ฮะ May say that she's more confident in this series and that she seems more beautiful. Do you guys agree? So we don't know why that she become more beautiful. Maybe it's like a stage of love. Maybe I don't know. ใช่ I don't know. ก็สวยขึ้น ค่ะ ตัวจริงก็สวยขึ้นด้วย โอ้ยขอบคุณค่ะอะไรดีคะ เอาไปต่อเลยไปต่อเลยไม่ใช่เมย์ยังไม่จบเลย ไปต่อ เราจะชมตัวเองสวยแล้วไปต่อ จบแล้วมันจบแล้ว การเดินทางครั้งนี้ของเรา โอ้ยก็การเดินทางครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเราเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งแหละกับเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆให้การตอบรับดีมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสวยค่ะ so she's คำพูด very มากมาย happy ใช่ ความหมายสวยนั่นแหละก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนให้การต้อนรับดีขนาดนี้ แล้วก็ไม่คิดว่ากระแสซีรีส์มันจะแมสขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม so she's very happy with the feedback now moving on with น้องน้ำลูกน้ำของพี่เป็นยังไงบ้าง เรามีแฟนมีคู่แล้วว่า อันเนี้ย ก็ดี ขำ ค่ะ แห้ง ดี เอ คือ อ หนูว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยตัวละครที่หนูได้เล่นน่ะหนูว่ามันเป็นผลงานหนึ่งที่เป็นมาสเตอร์พีซของหนูเหมือนกัน ปรบมือให้ masterpiece ใช่ ของน้องน้ำหน่อยนะคะ this is her another masterpiece เรียกว่าอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน ใช่เขาอวยว่าเขาสวยหนูว่าหนูอวยตัวเองว่าหนูเก่งแล้วกัน สวยด้วยเก่งด้วย ค่ะ ใช่ก็ดีค่ะ แล้วก็แบบอย่างที่เมย์บอกเลยว่า ผลงานมันแบบมันแมสแล้วก็แบบอย่างในแอปแบบต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นคนตัดหน้าหนูอะไปเป็นมีมแบบเยอะมาก แบบเอาไปคอมเมนต์ แบบ แล้วก็ คำพูดที่เราพูดใน อะไร เรื่ อย่างนั้น เะ หรือว่าเป็นหน้าเราที่แบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาไปเป็นมีมแบบโดยเฉพาะไอซีนที่ตกบันไดแล้วแขนหักแล้วทำแบบอันเนี้ยคือมันเป็นมีมเยอะมาก แล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เรามีพาร์ทเนอร์แล้วเรามีพาร์ทเนอร์แล้วก็เป็นอะไรสดใหม่ ซึ่งค่อนข้างที่จะชอบเวลา ที่ได้เล่นกับผู้ชายได้เล่นเลิฟซีนก็เป็นอะไรใหม่ น้ำเสียงเปลี่ยนนะรู้ตัวไหม ๆ ชอบฟิน ชอบฟิน she loved having a partner a male partner very happy โอ้ very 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 happy งั้นถามเฮงบ้างดีกว่าว่าเฮง very very happy บ้างหรือเปล่ามี partner ดีใจ ครับครับเพลงดีใจ เพ ที่ ราะ แบ ว่า บ จริง ๆ เฮงก็เห็นการเติบโตของเฟย์เมตั้งแต่แรกเลย ใช่ ใช่ไหมแล้ววันนี้ก็ได้มาอยู่อีกหนึ่งเรื่องแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง masterpiece ของเราเหมือนกัน มันเห็นว่าน้องเขาโตกันมาก ๆเลยอะไรเงี้ยโตขึ้นเก่งขึ้นครับขอบคุณครับครูโตขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็พี่น้ำก็เหมือนกลืนตัวละครลงไปเลยอะไรเงี้ยตอนที่ป๊อกเขาคุยกับกี้ที่กี้สร้างบ้านให้อย่างเงี้ยพี่น้ำนั่งร้องไห้แบบไม่ไหวอ่ะเพราะว่ามันเขาผูกพันมากคือทุกคนทุ่มเทอะครับแม้แต่ตัวผู้จัดเองผู้กำกับเองทุกฝ่ายอะไรเงี้ยมันเป็นความภูมิใจอ่ะตอนเราไปถ่ายกันมันลำบากจริงเหมือนที่ครูเอบอกอะไรเงี้ยมันยากมากทุกคนการทำงานทุกอย่างมันยังอยู่ปริมาณเท่าเดิมโดยที่เราถูกลดคนลงไปครึ่งหนึ่งกับเวลาอีกครึ่งหนึ่งแล้วมันไม่มีเวลาพักผ่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วเราเฝ้ามองพวกเขาที่เขาสู้มากเขาสู้เขาแบบ
เอามาอันยังไงก็มาไม่ไหวก็ไปทำถ่ายซีนนี้สวยบวกกับครูเอก็ไฟมากในการที่ฉันจะเอาวิวเนี่ยไปให้พวกแกไปถ่ายมา คนอื่นเหนื่อยมากแล้วยังไงก็ตามครูเอก็จะแบบว่าไปเอามันมา เพราะครูเชื่อว่าพอมันมาอยู่บนจอมันจะสวยมากไง คือ บ้าเหมือนชมเหมือนชื่นชม ไม่ชมจริง ๆ อันนี้ชม โดนแอบด่า อันนี้จริง ชมจริงๆชมจ จริ ริง ง ๆคือมันพอมันผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน มันเห็นเขาเติบโตมันเห็นคนที่รักซีรีส์เราแบบนี้อะไรเงี้ยมันเป็นความดีใจภูมิใจครับขอบคุณทุกคนครับ แล้วเรื่องนี้เรามีพาร์ทเนอร์มันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงบ้างไหมคะที่มาเจอน้องน้ำเนี่ย มันก็เขินครับ มันเขิน มัน ทำไมเขินล่ะเราก็สนิทกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ สนิทกันแต่เราไม่เคยใกล้ชิดกันขนาดนี้มาก่อน อ่า ใช่ อันนี้มันแบบใกล้ชิดกันมากแบบมากๆแล้วแบบในซีนหนูเป็นลีดด้วยไงหมายถึงว่าลีด ใช่ คือหมายถึงว่าลีดเดอร์เป็นผู้ เขาจะ นำ นำ เขาแล้วเขาอ่ะต้องคอยตามอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วตอนซ้อมอ่ะเราจะไม่ได้ซ้อมแบบมันจูบจริงไม่ได้อยู่แล้วตอนซ้อมเนาะมันก็ต้องเหมือนว่า เราแค่เป็นฟีลแบบว่า Blocking ประมาณนี้ ไว้ ประมาณนี้ อืม แต่คือตอน 5 4 3 2อ่ะหนูต้องเล่นเลยก็คือแบบเล่นเลยใช่ค่ะ คืออันนี้ฝั่งผมอะทำงานกับทั้ง 4 คนมาประมาณหนึ่งนะไอ้สองคนเนี้เป็นนักแสดงคู่บุญผม คือไม่ว่าผมทำเรื่องไหนต้องมี 2 คนนี้ คือแปะไว้เล แต่ ยต้อง แม่ มี เจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมก็ตกใจมากๆเหมือนกัน คือตอนถ่ายซีนเลิฟซีนของเขาอะครับผมเพิ่งเคยเห็นคุณน้ำกับคุณเฮงเขาเขินอะเขินแบบเขินจริง ๆเขาโคมันต้องยังไงอะคือแต่ปากสั่นไอเฮงก็แบบว่าโคแล้ว หูแดงตัวร้อน รู้ไหม ครู ซีน ครูมันต้องขนาดนี้ มัน เลย ต้อง ซีน ยังไงอะ ซีนไอเลิฟซีนอันที่แรกอันแรกอะอันที่ตรงที่หนูใส่ชุดกิโมโน ที่ อะ บ้านญี่ปุ่น หนูอะต้องกินเบียร์เข้าไปจริงๆนะแบบเบียร์จริง ๆ เพราะว่าไม่งั้น เล่นไม่ได้เหรอ ไม่กล้าเล่นใช่หนูกินไปอึกๆไอที่เห็นในซีนอะกินจริงนะคะ แล้วเบียร์จริง อ่า ใช่ เรายืนยันกันตรงนี้เลย ใช่ งั้นคู่ของลูกน้ำเฮงยืนยันไปแล้ว แล้วเฟย์เมย์ล่ะ เราต้องมีตัวช่วยอะไรไหมคะเวลาเราจะเล่นซีนที่มันค่อนข้างอิน ตัว เทอร์เน็ต ช่วยเหรอคะมองหน้าเขา ไหนแป๊บนึงไหนมองกันให้ ล ดูห ม น่ อ อง ยสิ กันให้ดูหน่อยป้าอยากเห็น นะ ป้าอยากเห็น ป้าเพิ่งมาวันแรกลูก ป้าฟินเหรอ ป้าอยาก เขินอยู่ไหมอะอยากรู้อะคือเฟย์เมย์ไม่เขินแต่ข้างล่างอะคือเขินกันไปหมดละ เฟย์เขิน เฟย์ยังเขินอยู่เหรอ พูดเองเลย เฟย์เขินแต่ว่าเมย์ตลกหน้าเฟย์ ไม่นะนี่ว่าเมย์ก็เขินเหมือนกัน ใช่ แล้วแบบอย่างเวลาเราต้องเล่นซีนที่มัน ค่ะ แบบค่อนข้างที่จะอินเทอร์เน็ตอะค่ะคุณเอเราบีบ สำหรับ นักแสดงยังไงคู่เฟย์กับเมย์ คู่นี้ยากมาก เพราะเขาไม่เคยเนาะเฟย์เมย์ไม่ต้องบีบอะไรเลย คือไอ้ที่ทีมคนดูมีคนดูบ่นๆเนาะเพราะว่าทำไม NC มันสั้นจังเลยคือ มันถ่ายยากแล้วก็มันมีมุมบางมุมที่มันแอบไม่ค่อยมันโป๊นิดนึงอะครับ คือเหมือนเราต้องเซฟนักแส เพื่อ ดง เซฟนักแสดงไว้ก่อนเพราะฉะนั้นปุ๊บเราก็ไม่เป็นไรยอมโดนตำหนิแล้วกัน แต่น้องจะดูแบบไม่โอเคไม่ได้วันนั้นแต่ไอเรื่องบีฟเนี่ยคือแบบว่าน้องๆคือ NC เป็นซีนที่ทั้งคู่เล่นแล้วโดยที่มันง่ายที่สุดดีกว่าคือไม่ต้องบีบอะไร คือเล่นตลกของเฟย์ของเมย์ยากกว่า NC ก็แปลกๆเหมือนกันนะปกติเอ็มก็ไปทำ GL ใช่ หลายเรื่องเขาก็บอกว่า NC มันต้องยากที่สุด อันนี้คือง่ายสุด คือถ้าเกิดเห็นในเบรกดาวน์ว่ามี NC นี่คือทีมงานสบายแล้ว เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันผ่าน ผู้ชายเข้าไม่ได้อยู่แล้ว มีแต่ผู้หญิง ผมก็เข้าไม่ได้ผมเข้าแค่บีบแล้วว่าไอคนที่ถ่ายอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคนที่ถ่ายข้างในไม่ใช่ทีมงานที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่นั้นจริง ค่ะ ๆ อย่างที่คุณเฮงกับพี่เซนบอกจากสมมติ30 คนเหลือ 10 คนนะฮะคนที่ถือบูมคือช่างหน้า โอ้ต้องใช้ให้คุ้มทุกคน คน ไป ที่ถือไฟคือผู้หญิงสักคนหนึ่งที่อยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่สามารถจะโฮสิ่งเหล่านี้ได้อะไรเงี้ยแต่เพื่อความสบายใจของน้องๆผมก็บอกไม่เป็นไรเอาให้เฟย์เมย์สบายใจที่สุดเพราะฉะนั้นปุ๊บเราก็เดี๋ยวภาพเราเอามาเลือกตัดเอา ค่ะ เพราะเวลามันก็ถูกบีบ แล้วก็ข้อจำกัดของมุมอะไรต่างๆนานามันค่อนข้างยากอ่ะคือตุลักทุเลมากอ่ะ
คือบางทีต้องขอน้ำมาช่วยถือภูมิหน่อยได้ไหม หนู บาง แต่ ที ว่าหนูชอบตอนที่ถ่าย NC กันแล้ว ที่เขาตั้งกล้องแล้วเขาหันไปดูดาวกันนะ ใช่คือทุกคนหันออกหมดเลย เอาแล้วหันออกแล้วใครสั่งคัดอะคะครู คือผมให้ตักคนที่เป็นบูมที่เป็นผู้หญิงอะครับ อ่า ครูบอกเธอพอใจเมื่อไหร่เธอคัดมาเบาๆแล้ว โอเค คัดอะไรใช่ไหมแล้วก็จะไปถามว่าเฟเมโอเคไหม ก็แสดงว่าอยู่ด้วยความไว้ใจด้วยความที่ ไว้ใจใช่ เรารู้จักกันดี แล้วก็รู้ว่าครูเขาก็คือดูแลเราเต็มที่ ใช่ ทีนี้ถามเฟเมดีกว่าว่าประทับใจซีนไหนมากที่สุดในเรื่อง ตอบดีๆนะ ตอบดีๆนะเว้ย ไม่เราจะไม่ตอบเหมือนที่เราคุยกันหลังบ้าน โอ เนาะ เค โอเคโอเค ใจหายเลย เธอว่าซีนไหน ฮะ อันเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรกันอะ เธอว่าซีนไหนก็แค่นั้น แค่นั้นอ๋อฟังผิดฟัง แต่มันมีเค ขอโทษ ได้ ขอโทษ ยินว่า เลือกยากมากเลยอ่ะ ออนเซนค่ะ ออน แป๊บ เซ นึ น ง บ่อ เอ้ย สุดท้าย เลือก บ่ข้าง เลือกยากมากเลยอ่ะออนเซ็นค่ะ เหมือนไม่ต้องเลือกเลยว่า เหมือนเลือกมาจากบ้าน เอ เนา อ ะ บ่อสุดท้ายเหรอ ไอ้ที่ถ่ายกันในบ้านน่ะ ที่มันเป็นบ่อกลมๆที่ คือเมื่อวานเหรอเมื่อคืน ซีน EP EP มีใครได้ดู EP ใช่ไหม 12 เมื่อคืนไหมคะขอดูมือคนดูหน่อย มัน ดูกันหมด น่าจะดูหลายรอบ ไม่ใช่รอบเดียวด้วย หลายรอบเลยแหละค่ะบอก แล้วเฟย์ล่ะชอบซีนไหน เฟย์เหรอ เฟย์ชอบซีนหลังออนเซ็นที่นอนกอดกัน ใช่ ทำไมคะ ก็แบบมันน่ารักเพราะแบบชีวิตคนเรามันจะต้องการอะไรนอกจากนอนกอดแฟน แล้วก็มุมุ หมายถึงในซีรีส์ ซีรีส์เลยกี้ทีมเลย แต่พี่ว่าจริงๆ ช่วงมัธยมก็น่ารัก น่ารัก แต่ว่าสู้ซีนออนเซ็นไม่ได้เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ มันแซ่บกว่า เอาแจ๊บทีนี้อยากจะถามเฮงกับน้ำก่อนแล้วกันว่าถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับตัวละครเรา เพราะวันนี้จริง ๆ เราก็มาส่งตัวละครกลับสู่นิยายด้วยกันเนาะอยากจะบอกอะไรกับแทนบ้างค่ะ หนูบอกกับแทนหรือว่า ไม่ อ๋อ ให้เฮงเขาบอก ตใจ กับแทน อ๋อ ไม่เกี่ยว คืออย่างแรกก็ต้อง ไล่ ขอบ กั คุ น ณ มาไล่กันมา ขอบคุณแทนขอบคุณแทนที่เลือกเฮงมา แล้วก็ได้รู้จักกับมิตรภาพดีๆ แบบนี้ได้รู้จักกับป๊อกนะครับ ขอบคุณที่ได้ให้ผมลองอะไรใหม่ ๆ ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเล่นออกมาได้แบบนี้เหมือนกัน ขอบคุณครูเอด้วยที่ทำมันออกมาได้ดีมากๆครับ ผมชอบมาก แล้วก็ขอบคุณที่ตัวเองเต็มที่ในทุกๆซีนทุกๆ อย่างที่ได้รับผิดชอบครับ ขอบคุณครับ ลูกน้ำล่ะคะอยากบอกอะไรกับป๊อกไหม ขอบคุณป๊อกที่เหมือนพี่น้ำขนาดนี้ ทำให้ พี่น้ำเล่นเป็นป๊อกไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เริ่มยอมรับได้แล้วว่าเหมือนจริง ใช่ก็อยากบอกตัวละครป๊อกว่าแบบเป็นตัวละครที่แบบว่าน่ารักมากๆ แล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูแบบเหมือนได้เติบโตไปกับตัวละครนี้ แล้วก็ได้ข้อคิดจากตัวละครนี้แบบเยอะมากๆ ค่ะประมาณนี้ เฟย์กับเมย์ล่ะคะ เมย์อยากบอกอะไรกับเมย์ในเรื่องบ้าง พิมพ์ อ๋อพิมพ์ แต่ก็แอบเหมือนกันนะ ก็ดีใจค่ะที่ได้รับบทเป็นพีมก็อยากขอบคุณพีมที่เหมือนเลือกเรา นอกจากจะขอบคุณพีมแล้วต้องขอบคุณเซนขอบคุณพี่เชน ขอบคุณค่ายด้วยที่เลือกให้เรามาเล่นพีม ได้มาทำความรู้จักกับพีม ได้รู้มุมมองความคิดของพีมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกพีมว่าแบบขอบคุณที่เชื่อมั่นในความรัก แล้วก็อดทนรอคนคนหนึ่งได้นานขนาดนี้แล้วก็อยากจะบอกทุกคนด้วยว่า อย่าเป็นเหมือนพีมนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ได้โชคดีเหมือนพีมค่ะ มีขิงปิดท้ายซะด้วย เฟย์ล่ะอยากจะบอกอะไรกับกี้บ้าง ค่ะก็ขอบคุณกี้มาก ๆ ที่ตอนนี้ทำการประทับสิ่งร่างอยู่ในร่างเฟย์ได้อย่าง ออกหรือยังตอนนี้ตัวละครออกยัง คือพยายามบอกว่ากี้ถึงเวลากับนิยายแล้วเพื่อนรักไม่ไป ตอนนี้แต่ก็เป็นข้อดีนะคะ เพราะว่ากี้ทำให้เฟย์เท่และดูดีตลอดเวลา ลองกลับมาเป็นเฟย์ก่อนได้ไหมตอนนี้ลองกลับมาเป็นเฟย์ก่อน ค่ะ ก็ดีใจ เลิกกึ่งดิ
ไม่นี่อยู่เฉยๆเลยแต่มันเท่เองเข้าใจหน่อย คุณดูหน้าพี่คุณด้วย ก็มันก็ได้พี่เหมือนไง ไปเวจริงจังไม่ได้แล้วทีนี้ ค่ะก็ดีใจที่ได้รับบทกี้ค่ะที่ขอบคุณ Idol Factory เหมือนกันที่เห็นอะไรในตัวเฟย์คือไม่คิดว่าเขาจะดูว่าเราจะเล่นตลกได้หรอเพราะปกติเราอยู่กับเขาเราก็ค่อนข้างเรียบร้อยระดับหนึ่งค่ะ ก็ หล่อเซนส์ ครับ เรียบร้อยปะ เอาจริงๆ จริงเหรอ ค่ะจริงค่ะ ไม่เขาเรียบร้อยบ้างเป็นบางครั้ง แล้วแต่มูดแล้วแต่ mood แล้วแต่อารมณ์ ค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่เรียบร้อยนะฮะครับต่อ ค่ะ เลยครับต่อเลยครับ งั้นเข้าใจผิดไปเองค่ะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณทั้งนักเขียนนิยายด้วยที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ออกมาขนาดนี้ ขอบคุณที่ไว้ใจให้พวกเราเล่นค่ะ ปรบมือด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วพี่เชื่อว่าทั้ง 4 คนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เป็นตัวเองแล้วอยากให้เฟย์บอกอะไรกับเมย์หน่อย ที่ตั้งแต่วันแรกเนาะแคสติ้งพี่ได้ดูตั้งแต่วันแคสติ้งนะจนมาวันรักห้วงนิทราจนเดินทางมาถึงวันนี้ก็หลายปี น้ำมาแล้วอ๋อเดี๋ยวทีละคู่ ตอนนี้เลยเหรอคะ มองเมย์ด้วย เธอ ก็ขอบคุณเมย์แหละไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบที่ซึ้งๆแต่เฟย์เชื่อว่าเมย์รู้อยู่แล้วว่าเฟย์รักเมย์มากๆ จริง ๆ เฟย์อย่าพึ่ง เฟย์รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่คนข้างๆเฟย์เป็นเธอมาตลอดขอบคุณทุกเรื่องขอโทษที่บางทีก็ดื้อขอบคุณมากจริง ปรบมือให้เฟย์นะคะ แล้วก็ขอทิชชู่ให้เมย์นิดนึง เราจะมีโชว์กันต่อนะพี่เอ ให้ซับ ค่ะ ก็ ให้มองเฟย์ด้วยนะ ฮึบก็ขอบคุณเฟย์ค่ะที่ที่อยู่ข้างๆด้วยกันมาตลอดแล้วก็ จับมือกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เจอเรื่องแย่ๆก็อยู่ด้วยกัน มีความสุขก็อยู่ด้วยกัน ก็ถึงจะไม่ค่อยพูดว่ารักแต่ว่ารักเฟย์มาก เฟย์คงรับรู้ได้จากการกระทำค่ะพอละ ปรบมือให้เฟย์เมย์นะคะ ลูกน้ำอยากจะบอกอะไรกับเฮงหรือว่ากับเฟย์เมย์ไหมคะในการเดินทางครั้งนี้ พี่ขอโทษ โอ้โห โอ้โหเฮงดีกว่าเฮงพูดก่อน เอาอย่างนี้ เฮงพูดก่อนได้นะโอเค เราก็รู้จักกันมา 5 ปีเนาะก็ดีใจมากๆที่ได้ทำงานกับพี่เฮงมันเป็นความสบายใจแล้วก็พอเราเชื่อใจกันทำงานออกมาด้วยกันมันก็เลยออกมาคอมพลีทแล้วก็อยากบอกพี่เฮงว่า อะไรที่มันหนักคือแบ่งมาแชร์กันได้ เพราะว่าเวลาพี่ไม่สบายใจพี่ก็จะปรึกษาอยู่ตลอดใช่ไหมก็เลยอยากให้อยู่อะเวลามีอะไรไม่สบายใจอะสามารถบอกพี่ได้เสมออย่างที่เคยบอกว่าไม่โอเคอะไรก็ทักมาโทรมาได้แล้วก็อยากบอกว่ารักมากๆแล้วก็อยากบอกกับเฟเมอยากบอกว่า อยากบอกว่าแกสองคนเก่งมาก มองหน้าฉันสิ คนหลบตากันไปหมดค่ะ อยากบอกว่าแกสองคนเก่งมาก แล้วก็รู้ว่าพยายามกันมากๆ อยากชมว่าแกสองคนทำหน้าที่พาร์ทของตัวละครได้แบบดีมาก
อยากบอกว่าส่วนหนึ่งเลยที่ตัวละครป๊อกมันออกมาได้คอมพลีทขนาดนี้ส่วนหนึ่งมันก็คือมาจากพวกแกทุกคนด้วยที่ช่วยกันส่งทำให้ตัวละครพี่มันออกมาคอมพลีทขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆเลยค่ะ เอาละถึงคิวเฮงละค่ะ คืออยู่กับพี่น้ำมาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว แล้วก็พี่น้ำเป็นพี่ที่อบอุ่น เป็นผู้หญิงที่เก่งมากเก่งแบบเก่งทุกด้านทำอะไรก็จริงจังเห็นคือจะพูดยังไงดีอะดีใจมากที่ไม่รู้โลกเหวี่ยงอีท่าไหนมาเราได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยผมในฐานะที่คือต้องเข้าใจว่าผมเป็นผู้ชายในแก๊งเนี่ยแล้วผมดีใจมากที่พวกเขาก็ appreciate ผมได้เห็นมานานมากอะเห็นพี่น้ำก็5 ปีเห็นเฟเมก็เห็นตั้งแต่เรื่องแรกอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกทุกคนละกันว่าพวกเขาสู้มากผู้หญิงตัวเล็กๆ3 คนเนี่ยสู้มากๆครับแล้วก็ผมดีใจที่ได้เป็นเพื่อนได้เป็นพี่ได้เป็นน้องกับพวกคุณ3 คนนะแล้วก็ขอบคุณพี่น้ำมากๆที่เชื่อใจผมแล้วก็ขอบคุณที่คอยแบบเป็นห่วงดูแลขอบคุณมากๆทุกๆความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นนะผมจะเก็บเอาไว้ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เคยพูดกันซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้รู้ไว้ว่านี่เฝ้ามองการเติบโตของทุกคนแล้วก็ดีใจขอให้ทุกคนไปได้ไกลแล้วก็มีคนรักเพิ่มขึ้นแบบนี้เยอะขึ้นไปอีกขอให้ประสบความสำเร็จเท่าที่ความตั้งใจเรามันไปถึงขอให้เป็นแบบนั้น ขอบคุณค่ะ เสียงประมือให้กับเฟเมนะคะ แล้วก็ลูกน้ำเฮงรวมถึงประมือดังๆให้กับคุณเซนและครูเอด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาถ่ายภาพด้วยกันหน่อย เดี๋ยวให้ซับหน้านิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพเก็บความประทับใจไว้หน่อยละกัน เดี๋ยวให้นักแสดงเราซับหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพ2 ช็อตด้วย